English for Shanti today นะคะวันนี้เราจะมาเรียน used to used to เราจะใช้ประธานบวก used to บวกกริยาไม่พันนะคะหรือว่า verb infinitive นั่นเองนะคะเราจะพูดถึงเมื่อก่อนแต่ก่อนเคยทำนะคะจนเป็นนิสัยเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งของอดีตของเรานี่แหละนะคะที่เราเคยทำอย่างนั้นน่ะนะแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นไม่ได้ทำแล้วนะนะคะโอเคไหมอย่างเช่น you used to love me you used to love me หมายถึงว่าคุณเคยรักฉันแต่ก่อนไม่ใช่ตอนนี้อะไรวันนี้นะคะหรือ you used to call me every morning you used to call me every morning คุณเคยโทรหาฉันทุกเช้า we used to live togetherWe used to live together. เราเคยอาศัยอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะก็ได้หรือ I used to eat meat. I used to eat meat. ฉันเคยกินเนื้อสัตว์แต่ตอนนี้อาจจะเป็น vegetarian แล้วก็ได้นะคะก็ได้หรือ I used to have short hair. I used to have short hair. เหมือนว่าแต่ก่อนเนี่ยฉันเคยแบบว่าเอาไว้ผมสั้นอะไรแบบนี้ค่ะก็ได้หรือ She used to exercise every day. She used to exercise every day.หล่อนเคยออกกำลังกายทุกวันก็ได้นะคะหรือ she used to be chubby she used to be chubby เธอเคยแบบว่าอวบอึมอ้วนอะไรแบบนี้นะคะก็ได้หรือ he used to smoke a lot he used to smoke a lot เขาเคยแบบว่าสูบบุหรี่จัดแบบติดบุหรี่หนักนะคะแต่อดีตนะคะก็ได้หรือ he used to be a bad personHe used to be a bad person. เขาเนี่ยเคยเป็นคนนิสัยไม่ดีเหมือนว่านิสัยไม่น่ารักเป็นคนไม่ดีนะคะแต่ก่อนแต่ตอนนี้น่ารักแล้วก็ได้นะโอเคไหมแค่นี้นะ